ลิปนี้อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง คือเกเรอะเที่ยวบ้างอะไรกินเหล้าดูดบุหรี่บ้างอะไรบ้างแต่อายุ12-13อ่ะ ศึกเพชรยินดีเป็นครั้งแรกที่จัดชิงแชมป์ จำบันทองกับยอดเพชร โอ้โห พี่คือความหวังของหมู่บ้านเลยตอนนั้นเนี่ยผมพูดจริงเกมการชกเป็นยังไงพี่ไหนเล่าให้ฟังหน่อย ก็วันนั้นต่อยยับเข้าไปทีเดียวมันเซไงพอเซปุ๊บก็เข้าไปหมัดชุดก็น็อก น็อกเลย น็อกเลย ชนะง่ายก็ได้กัน ง่าย จังหวะคนมันจะขึ้นนะ ใช่ครับ อะไรมันก็ง่ายไปหมด ใช่ทีนี้ได้แชมป์แล้วก็เหลิงอะเที่ยว ครับ กินเล่นเข้าบ่อนบ้างอะไรบ้างเงี้ย หลังจากที่ได้แชมป์มาคือพี่ก็ไม่ค่อยได้ซ้อมมวยแล้ว ก็ไม่ค่อยได้ซ้อมก็เที่ยวกินเล่นอยู่เงี้ยทุกวันอ่ะ ผมอยากถามหน่อยความรู้สึกของคนที่นักมวยอ่ะเวลาสมมติว่าเราประสบความสำเร็จสุดๆเนี่ยทำไมมันถึงคิดว่า เราไม่ต้องซ้อมมวยก็ได้ คิดว่าตัวเองเก่งมั้ง เป็นไง อ่า กำลังจะพูดนะพ่อ คิดตัวเองเก่ง คิดว่าตัวเองเก่ง อ่า ซ้อม 50%ก็ชนะเขาได้ ใช่ คิดอย่างนั้น เพราะผมซ้อมน้อยมากแล้วต่อยบางทีชนะอย่างเงี้ย พอซ้อมน้อยแล้วไปต่อยแล้วชนะ มันก็ยิ่งรู้สึกว่าโอ้โหกูไม่ต้องซ้อมมาได้ แค่นี้ ใช่ ประเมินคู่ชกก็ต่ำ ใช่ ใช่ไหมแล้วก็คิดว่าร่างกายเราก็ดี ฝีมือเราเก่ง ใช่ กูไม่ต้องซ้อมเยอะ กูเอาเวลาที่จะซ้อมเนี่ยกูไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนกูดีกว่า ใช่ ใช่ไหม คือ3 ยกนี่นะเราเป็นแพ้เขาอยาก ทุกคน แพ้เขาอยาก อืม แพ้อยาก3 ยกนี้ต้องชนะ พี่หล่อเป็นมวยประเภทแบบไหน ฝีมือจัด ฝีมือจัด ฝีมือจัดแต่อาวุธมีทุกลูกนะ อืม แต่ว่ากำลังเท่านั้นเอง อืม ที่สู้ก็ไม่ได้ อ่า พอ4-5ก็เริ่มเก่าเริ่ม แสดงว่าเป็นมวยที่อาวุธแรงฝีมือหนักครบเครื่อง ในไม่แพ้มีเข่าด้วย ถ้าเป็นยุคผมเนี่ยวันนี้ต้องเป็นยอดมวยนะ เกือบแล้วครับ เกือบแล้วนะ แต่ไม่ได้ อ้าวพี่พอเสร็จแล้วหลังจากที่ได้แชมป์มาได้แชมป์เสร็จค่าตัวก็เริ่มสูงเงินก็เริ่มได้ ใช่ หลังจากนั้นก็เริ่มเกเรแบบเต็มที่เลย เต็มที่เลย ทุกอย่างเอาหมด หมด แล้ว เรื่อง พอหลังจากนั้นเป็นไงพี่ มันหลงแสงสีครับ อืม บางทีมันเคยเที่ยวเคยอะไรเงี้ย อืม เฮ้ยวันนี้วันศุกร์วันเสาร์ไปหน่อยวะอะไรเงี้ยไปเที่ยวไปกินหน่อยมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยอะมาคิดดูโอ้โหพอโตขึ้นมาแก่มาโอ้โหเราอยากกลับเป็นเด็กใหม่ด้วย ไม่ไหวของให้โอกาสเยอะนะเทียนเอาให้โอกาสเยอะมาก อืม เฮ้ยมึงไอ้ห่าไม่พอแล้วนะงูอย่างงี้มึงอย่าไปเที่ยวเยอะ ผู้หญิงเบาๆหน่อยอะไรเงี้ยเงินเยอะผู้หญิงเยอะครับ คือพ่อก็พยายามเลี้ยงแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วนะ อืม ใช่ไหมคือรู้ว่าเขาเป็นคนแบบนี้ ใส่อย่างนี้ อ่า ถ้าเกิดจะไปเด็ดขาดมาก อยู่ไม่ได้ ไม่ได้ ถ้าจะไปตึงแบบสุดๆก็ไม่ได้ ไม่ได้ ก็พยายามหย่อนแล้ว เพราะนิสัยมันมาตั้งแต่เด็กไง อ่า มันเป็นนิสัยที่เกเรมาตั้งแต่เด็ก อืม ทุกอย่างทำหมดแล้ว พ่อเคยมีวีรกรรมอะไรกับยอดเพชรบ้างไหม ก็เคยไง เคยทำอะไร ก็ บ้าง เคยมาดักไง ดักเลย ดักมาที่ค่ายเลยเนี่ยตรงนี้แหละยอดเพชร อืม เพชรวิศักดิ์เล็ก เพชรวิศักดิ์เล็ก โอ้โห เขาเป็นคู่หูกันเขามาจากเพชรบูรณ์ด้วยกัน แล้วพอมาดักปุ๊บ เจ ยัง อ ไง เป็นเข้ามา อ่า เมาเนี่ยแพ้ทั้งสอง อืม โอ้โหพ่อวิญญาณนักมวยเลย อ่า กระโดดฟันศอกกะว่าล่อให้ล่วงเลย อ่าเป็นไงสรุปแล้วล่วงไหม ไอ้นี่เอาหัวเราโอ้ แล้วพอเป็นไงอ่ะ มือนี่ทั้งแขนเลยนะบวมอย่างนี้เลย ยกไม่ได้มันเป็นเดือนน่ะ นั่นก็คือเป็นบทเรียนว่าต่อจากนี้ไป ไม่กล้าฟันต่อฟันก็ไม่กล้าต่อใช้ลูกเดียวลูก เออ ทีมหงายท้อง คือยังไงให้ไกลๆตัวไว้ก่อน จากนั้นน่ะไม่กล้าต่อยนักมวย เออ เพราะต่อยไปเราเจ็บมันไม่เจ็บ แต่พี่ก็ดีนะ พี่ไม่สู้นะ สู้ไม่ได้ค เพ รับ ราะรู้นะครับ รู้นะว่าเขาก็มีพ่อคุณกับเรามี ใช่ พ่อ ครั คุ บ ณกับเรานะ ใช่ ก็พอเสร็จแล้ว พี่ก็เกเรสุดๆแล้ว เรียกว่า สุด เรียกว่า ๆสุดๆเลย ไม่มีใครเอาอยู่แล้ว ใช่ ตอนหน้าเสียก็ครับใช่ไหม ครับใช่ แต่ถึงเวลารับหลังแล้วก็เที่ยวเหมือนเดิม ก็ แล้ว ตั้งแต่แพ้มาก็แพ้เรื่อยเลยแพ้ลงมาเรื่อยแพ้มาแพ้จนท้อ
แพ้มั่งชนะมั่งอะไรแพ้มากกว่าชนะ แต่ก็มีความพยายามอยากจะชนะ แต่ว่าคือ แต่ไม่ไหว คือมันไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว ตอนหลังเนี่ยชกเพื่อเอาตังค์ไปเที่ยว ใช่ เพราะนั้นเอง ใช่ ไม่ได้ชกเอาชื่อเสียงแล้วนะ อ๋อแสดงว่าพี่ขึ้นจุดสูงสุดแทนที่มันจะได้ไปต่อกลับกลายว่าจากสูงสุดปุ๊บเริ่มลงจนไปเล่นบ่อนจนแบบไปติดหนี้บ่อนอะ ติดเยอะไหมครับ ติด150,000 เล่นอะไรพี่เล่นอะไรตอนนั้น ปอกเด้งไงปอก เด้ง 8ปอก9เนี่ยเป็นเจ้าให้เขาเลย เป็นเจ้าด้วย เป็นเจ้า เป็นเจ้าแล้วไง เป็นเจ้าก็เสียอย่างเดียว จนไปรับเงินเข้ามา ติดหนี้เขา ติดหนี้เขา หาตังค์ไปใช้เขาไม่ได้ ใช่ ตัดสินใจว่า ล้มมวย ใช่ โอ้โห พี่นี่โคตรสุดเลยนะ โคตรสุดเลยนะ สุด วิธีการล้มมวย ผมนี่เพิ่งเจอเรื่องล้มมวยภาพพี่ได้ข่าวไหม ได้ยิน พี่ได้ข่าวไหม แต่สมัยนั้นไม่มีติดคุก อ่ะพี่ทำยังไงแต่ผมอยากรู้พี่รับยังไง วิธีการรับของพี่ตอนนั้นคือยังไง เริ่มการล้มมวย วิธีการที่คิดจะล้มมวยคือ จุดเริ่มต้นคืออะไร ผมมาบอกเสียเขาว่า เสียครับ ผมจะต่อยเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว เหมือนบอกใน แบบในให้คุณรู้ว่า ผมจะต่อยเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว พ่อรู้ไหม รู้ เขารู้ เขารู้ เดียวกัน เขารู้ทันทีเลย เขารู้ทันทีพี่บอกตอนไหนคือก่อนชก ไม่ค่ะก่อนที่จะไปโชคอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง คือพี่ไปรับงานมาแล้ว ใช่ครับ รับเงินกันมาหมดแล้ว รับยังไงพี่ รับมา2 เจ้าอะ อ่า ทั้งหมดเจ้าละ2 เจ้า300,000 300,000ก็คือถ้าเสร็จแล้วก็ได้600,000 อ๋อคือมัดจำก่อน300,000 อย่างละ150,000 อ่า อ่ะ แล้วถ้าสมมติว่าชกเสร็จแล้วได้อีก300,000 ใช่ครับ เป็น600,000 ใช่ แต่พี่รับมาก่อนครึ่งหนึ่ง ใช่ นี่เขายังฉลาดนะครับ แต่ไอ้ฟ้าวันใหม่นี่โคตรโง่ โคตรโง่นะครับ ได้รับ 30,000นะครับเขาได้มา300,000 ยังไงเขาได้ตังค์แล้ว300,000ล้มผ่านไม่ผ่านไม่รู้เธอผ่านได้อีก300,000 ใช่ อ่ะแล้วไงต่อพี่ ก็เสียเขาบอกว่า ไอ้โจนมึงเอาเงินไปคืนเขาเถอะอย่าเลยสัตว์อนาคตมึง ถ้ามึงเบื่อ มึงไม่อยากชกก็เอาเงินกูไปเนี่ย ไปอยู่บ้านนอกก่อน ถ้าอยากโชคให้มา ให้กลับใจเอาพูดตรงๆนะ อ่า ให้กลับใจ อย่าล้มเลย อย่าล้มให้กลับใจนะ แล้วเขาว่าไง ก็ครับมันก็ครับอะแต่ว่าใจมันล้มอยู่แล้ว แต่คือครับแต่ก็ไม่ได้ไปเอาตังค์พ่อถูกไหม ไม่ได้ไปเอาตังค์ก็ไม่ตัดสินใจล้มอยู่แล้วตอนนั้น ยังไงก็ล้ม รับเงินเข้ามาแล้ว เพราะว่าจะหวังรออีก300,000ใช่ไหมพี่ ใช่ใช่ แม่งเหมือนไอ้ฟ้าวันใหม่เป๊ะเลย เหมือนกันเป๊ะเลยวันนั้นต่อยกับใครครับพี่ ไปกลางวานเอาสีบัวลอย ที่ลุมพินีสืบพระยินดี ใช่ครับ พ่อก็รู้ว่าล้มทำไมพ่อไม่ถอนอ่ะ อะไรนะ ทำไมพ่อไม่ถอน ก็มันจะขึ้นเวทีแล้ว อ๋อ ไม่ทันแล้ว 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 พอวันนั้นช่างเราเสร็จปั๊บคนก็มาบอกแล้ว อ่า ว่าไอ้หล่อวันนี้ล้มมวยแน่ อืม ก็เลยมาคุย อืม ว่าเอ้ยกลับใจนะ อ่า อย่าล้มเลย อืม ถ้าเปิดล้มวันนี้ชีวิตจบ อืม ต้องเลิกมวย100%อืม แล้วก็ไม่มีกลับมาอีกแล้ว อืม แต่ว่า พูดไปเถอะ อืม มันตั้งใจแล้วไง อืมอืม มันตั้งใจที่จะทำแบบอย่างนี้แล้วไง เสียพูดแล้วพ่อพูดแล้ว อืม แต่เราก็คิดว่ายังไงเราก็ต้องทำให้สำเร็จเพราะเงินอีก300,000 แล้ว เรา ก็ อยู่ บอกด้วยนะ วันนี้จบชีวิต อ่า อนาคตติดคุก จนสุดท้ายก็คือได้ขึ้นบนเวที ใช่ ต่อยคู่เอกเกมการชกเป็นไงพี่ ก็โหงแต่ยกแรกยก2ก็โหแล้ว วันนั้นคนรู้เยอะมากพ่อ รู้เยอะมาก เพราะมันรับมา2 เจ้าไง อืม ก็ต่างคนต่างเล่นเพื่อจะ พ่อก็ยังมีความหวังลึกๆไหมว่าเขาจะกลับใจ ตอนที่ขึ้น คิดว่าเข้าไปเดินทุกยก ขอโทษแล้วขอโทษ รอบที่2แล้วรอบที่2แล้วรอบที่2แล้ว เข้าไปเดินทุกยกจนถึงยก3 อ๋อพ่ออยู่ที่มุม ที่มุมเลย อ่า ตั้งแต่ยก ไม่ได้สอนมวยเลย ขออย่างเดียว กลับใจหรออยากใจนะพยักหน้า ไม่ แต่ไม่ ไอ้กลางวานวันนั้นมันก็แย่จริงนะแย่ไปก็จะลองจะล่วงผมก็ไม่รู้จะทำยังไง มีกันด้วยคุณพี่ก็พยายามออกอาวุธให้น้อยที่สุดแล้ว คือแบบไล่เขาไปทุบก็ยิ่งโหเลยทีนี้ อ่า โหใหญ่เลยพอยก4มาก็เรียบร้อยแล้วได้ลง สรุปคือโดนไล่ ได้ลง เดินไม่ลง ล้มไม่ผ่าน ไม่ผ่าน เงิน300,000ที่เหลือก็ไม่ได้ ไม่ได้ ก็ได้แค่มา300,000 อนาคตก็ดับ ดับเลย ดับ พอลงมาแล้วเป็นไงพี่ โอ้โหไม่มีใครมาหาเลยสักคนหนึ่ง อืม เสียน้าเดินเข้ามาบอกว่ากูบอกมึงแล้ว อืม ทำไมมึงไม่เชื่อไม่นั่นเลย โดนไหม แต่ตอนไม่โดนครับ ไม่โดนตบ คือก็ ก็ให้เลิกแล้วไง ให้เลิก สุด เขา แล้วเหมือนกัน อยากรู้ด้วยตัวเองว่า มึงล้มไหม อ่า ล้มครับ แค่นั้นแหละ
เขาก็เดินหนีไปเลย ถ้าเกิดว่าผมแพ้ชนะเป็นปกติเนี่ยเขาให้100,000ไปตั้งตัว อืม แต่วันนั้นเป็นโดนไล่ลงถ้าโดนไล่ลงไม่ได้ โอ้พี่ผมว่าพ่อผมก็ดีกับ โอ้โห พี่ แบบสุด จริงๆนะ ๆก็คือเขาเป็นคนดีมากอะครับ เออ ถึงเขาด่านะเขาว่าเขาอะไรเขาอยากได้ด้วยดี อืม เงินฝากธนาคารอ่ะ อืม ไฟล์ละ5,000 อ่า ผมไม่แอบเบิกมาหมดอะเอาบัญชีหายบอกบัญชีหายด้วยเบิกเขาจนเขาด่าผมบอกมึงไม่อยากเจ็บก็เรื่องมึงกับบัญชีเที่ยอะไรหน้าผม บัญชีพ่อเป็นคนเจ็บ อ่า แต่มันเป็นแจ้งหายแล้วเราเป็นพ่อถือสมุดบัญชีเนี่ยของเก๊เนี่ยถืออยู่นั่นน่ะเอาไว้ที ขอโทษครับ รอบที่สามแล้ว คือมาเล่าตอนนี้มันตลกนะ คือเรื่องตอนนี้มันตลก แต่ว่าตอนวันนั้นมันไม่ตลก วันนั้นคือวันนั้นเนี่ยถามว่าเขาก็รักพี่หล่อแหละ รัก เพราะว่าพี่คือแชมเปี้ยนคนแรก ส่งเสริมมากส่งเสริม พี่คือความหวังของเขา เขาก็พยายามทำทุกอย่าง คือเรียกได้ว่าเลี้ยงเหมือนลูกอ่ะ ใช่ครับ ใช่ไหมพี่ ใช่ แต่มันลูกคนนี้มันทำยังไงแล้ว มันเอาดีไม่ได้จริงๆอ่ะเอาพูดตรงๆนะ ใช่ เพราะผมมองวันนี้นะ พยายามทีที่สุดแล้ว สุดท้ายก็คือต้องตัดหางไปวัดใช่ไหมพ่อวันนั้นทุกคนก็ต้องบอกว่าให้พี่เลิกจากวงการมวย ต้องเลิกมวยแล้วล่ะ ใช่ครับ พี่ทำอะไรพี่ ก็ไปทำงานอยู่เป็นคุมผับมั่งคุมเทคมั่งอะไรเงี้ย อืม ไปเรื่อยเปื่อย อ่า แค่อยู่ในวงการแบบที่ไม่ดีอ่ะ อืม กินเหล้าเมายากินอะไรไปเรื่อยเปื่อยไป อืม บางทีคนก็จ้างไปตีคนมั่งอะไรมั่งเราต้องไปครับ คือทำอะไรได้ก็ทำ ทำได้ทำหมดตอนนั้นอ่ะ ขอได้ตังค์ มันได้ตังค์ คือไม่มีอาชีพ ไม่มีอาชีพแล้ว เป็นหลักเป็นแหล่ง ใช่อะแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ไปคุมไปต่อยเขาเขาแจ้งความว่าทำร้ายร่างกายชิงทรัพย์ อืม ผมก็เลยอยู่ในเรือนจำเนี่ย ครับ เมียที่แต่งงานกันมีท้อง อืม ก็ไม่รู้จะไปไหน อืม ก็เลยบอกไปหาเสียเนาดีไปประกันตัวหน่อย เสียเนาก็ให้คนไปประกันตัวมาจากที่พิเศษเทพ ก็เลยสู้คดีคณะเพราะเสียเนาจริงขอบคุณมากครับ ไปประกันตัวประมาณ200,000มั้ง100,000 200,000นี่สักอย่างเนี่ยใช้เงินสดเลยไปอย่างเงี้ย แล้วก็สุดท้ายก็รอดออกมา ก็ รอบนั้นก็ไม่ติดคุก สู้คดีชนะเลย สุดท้ายก็คือคดีนั้นชนะ ใช่ นะครับ เพราะเสียรักจริงๆเลย พอเสร็จแล้ว พี่รอดจากวันนั้นมา แล้วตอนนี้ก็มีครอบครัวแล้ว มีเมียแล้วถูกไหมพี่ ตอนนั้นนะใช่ มีลูกแล้วลูกอยู่ในท้องแล้ว ใช่ เราเริ่มกลับตัวกลับใจบ้างยังครับพี่ ก็มันหนีไม่พ้นนะครับ มันอยู่ในวงการที่กลางคืน กินเหล้าเมาอะไรเมามันก็อยู่ในสภาพเดิมอีก ก็เลยก็บอกไม่รู้จะไปไหนได้อะเห็นว่าคนจ้างตีมั่งก็ไปตีคนนู้นนั่งตีมั่ง อ่า ตอนนั้นก็คุมอยู่ครัวเทค อืม แล้วทีเนี้ยพี่ชายสันเพชรอ่ะ ครับ เขาบอกว่า เนี่ยที่ทหารเนี่ยเขาขาดมวยสากลอยู่ อืม จะไปเป็นไหม อืม เขาให้ติด10 ตี อืม จะต่อยคัดทบกับพวกทีมชาติอ่ะ ครับ ถ้าใครได้เหรียญทองจะได้ไปโอลิมปิก อืม รุ่นที่สมรักที่ว่าได้เหรียญทองอ่ะ พวกวิชัยราชานนท์พวก พวกนั้น สมรักคำสิงห์ ใช่ใช่ครับ แล้วทีนี้ผมก็ไปอยู่ราชบุรี ครับ กะว่าไปรอบรรจุ อืม 10 ตีอยู่ อืม พอดีผมไปเล่นบอลนี่แหละ เล่นบอลเนี่ยติดเมาเล่นบอลเนี่ยไปเล่นบอลเสียไปขอเงินเจ้าของบอลเนี่ย อืม 500ยืมก่อน อืม มันไม่ให้200บอกไม่เอาบอกอะไรกลับ อืม บอกก็ชวนเด็กมาอีก2 คน ไปปล้นเจ้าของบอล คนเจ้าของบอล เจ้าของบ้านเจ้าของบอลน่ะ อ่า แต่เป็นเล่นบอลอยู่ข้างในแต่เราไม่ได้ไปปล้นในบอล เพราะ ปล้น ว่าด้วย เจ้าของบอล เขาด้วยความเมาด้วยใช่ไหมพี่ เมา เมา แล้วผู้ชาย2 คนนั้นก็ไปด้วยกัน อืม แต่2 คนนั้นไม่โดนจับนะผมโดนจับคนเดียวเพราะว่าเขารู้จักผม พอผมโดนจับปุ๊บยศตาเลยยศ10 ตีมันเลย พี่ชายสันเพชรไม่ทันแล้วจบแล้วโดนจับแล้ว โอ้นี่พี่ก็เสียไปโอกาสเองนะ นี่โอกาสนะโอ้โหผมยังทุกวันเนี่ยผมยังนอนคิดนอนกับฟังต่อยกันอยู่ที่ฝั่งทหารน่ะโคมเพราะเรือนจำอยู่ใกล้ๆกัน อืม ใกล้ๆกับกรมทหาร ถ้ากูอยู่ข้างนอกเผื่อๆกูได้ต่อยโอลิมปิกไปแล้ว โอ้ใช่ แต่ว่าวันนั้นด้วยความเมา ใช่ โมโหที่มึงให้ตังกู500ไม่ให้ตังกู500เนี่ย ใช่ แค่นั้นเอง ใช่ ก็เลยแบบไม่รู้ทำไงปล้นแม่งเลย ป้อมแม่งเลยนี่ แค่นั้นเอง ใช่ สุดท้ายเดือติดคุก ใช่ ศาลตัดสินยังไงพี่ ตัดสินมา14 ปี 14 ปี ติดแล้วก็มา5 ปี 6 เอาละครับ
ชีวิตเริ่มเข้าไปสู่ในเรือนจำแล้วนะครับ ตอนนี้ ผมไม่เคยเจอชีวิตใครหนักหนาสาหัสเท่ากับพี่หลอมาก่อนผมพูดอย่างนี้เลย ผมเลี้ยงนักมวยมานะผมว่าแม่งโคตรเด็กๆเลยสำหรับชีวิตผมนะเด็กนักมวยผมนี่คือไม่ได้เทียบเท่าเลยนะไม่ได้เทียบเท่ากับยอดเพชรไม่ได้ติ่งหนึ่งใน EP นี้เดี๋ยวจะให้พ่อผมไปกินข้าวแล้วพี่ผมอยากให้พี่พูดความในใจของพี่ที่รู้สึกมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยกับพ่อผมหน่อยว่าพี่มีความรู้สึกยังไงอยากจะพูดอะไรกับเขาบ้างเชิญครับพี่เสียเหมือนพ่อคนหนึ่ง ครับ ทั้งสอนทั้งว่าทั้งด่า อยากให้ได้มีเงินมีทองเก็บ ครับ เลิกมวยไปจะได้มีตังค์ทำนู่นทำนี่ แต่ผมไม่เคยฟังเสียเขาดีเป็นทุกอย่างกับให้บอกผมอะทั้งด่าทั้งอะไร ทุกอย่างในที่ผ่านมาผมขอโทษเสียนะครับ ช่วงที่ติดคุกนี่นะพ่อส่งเสียทุกเดือนนะ ก็ยังให้ตังค์อยู่ ทุกเดือน ใช่ ครับ ฝากเข้าไปส่งไว้ทุก คือก็ยังเป็นห่วงว่ากลัวจะลำบาก เขียนจดหมายมาหาพี่พยักษ์อะ แล้วก็ส่ง หมาย ต่อ มาแล้ว ครับครับ ลายมือนี่โคตรของโคตรสวยบอกผมว่าจับเขาบอกว่าจับเขา เขียนไม่เป็น อ่ะ หนังสือไม่รู้เรื่องเลย แล้วพ่อสุดท้ายพ่อพูดอะไรถึงยอดเพชรหน่อยพ่อ นี่คือตัวอย่าง ครับ ของคนที่อยู่วงการมวยในคือแบบเป็นหัวหน้าคณะเราเป็นหัวหน้าคณะนี่คือนักมวย ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่นักมวยอย่างไอ้ร้อนประพฤติเนี่ยมันก็จะเป็นตัวอย่างให้กับคนวงการมวยหรือนักมวยที่ได้เห็นคลิปนี้ว่าคนเราเนี่ยด้วยอาชีพอะไรก็แล้วแต่โอกาสมีทุกคนแต่ทุกคนที่ได้โอกาสเนี่ยมันยึดถือโอกาสนี้ไม่ได้ด้วยความหลงระเริงที่อยากจะประพฤติตัวอยากคือชั่วชีวิตของเขาเนี่ยมันเกิดจากความหลงผิดสุดท้ายเนี่ยชีวิตอาชีพก็เคยทรยศต่ออาชีพล้มมวยนะออกจากพอเลิกวงการมวยไป ก็ไปประกอบอาชีพจี้ปล้นทั้งเสพยาทั้งขายยานี่ EP ต่อไปก็จะบอกก็คือต่อไปก็จะรู้ว่าติดคุกครั้งที่สองคืออะไร คือติดคุกทั้งหมด3 ครั้ง 3 ครั้ง อยู่ในคุกทั้งหมด20 กว่าปี ใช่20 กว่าปี ครึ่งชีวิต ครึ่งชีวิต นะ ก็แต่วันนี้ดีใจนะก็ดีใจว่าเขาณวันนี้ถึงแม้อายุจะ50 กว่าก็ยังมีโอกาสที่กลับมาเป็นคนดีครับกลับมาเป็นคนดีก็ยังโอเคนะโอเค ถือยังไงก็สุดท้ายแล้วก็คือครอบครัวไปยินดีตลอดไปนะครับถึงแม้ว่า ก็ยังคิดถึงตลอด จะดีจะช่วยยังไงก็แล้วแต่ถึงแม้ว่าผมอาจจะไม่ได้ทันพี่หล่อมากนะครับแต่ความรู้สึกของผมเนี่ยเมื่อได้เห็นพี่หล่อทาง Facebook ผมก็ดีใจว่าพี่หล่อยังมีชีวิตที่ดีอยู่ตอนนี้ออกมาแล้วก็อย่างน้อยๆก็มีอาชีพนะครับก็เดี๋ยวไปว่ากันต่อใน EP ต่อไปแล้วกันนะครับว่า EP ต่อไปเนี่ยหลังจากที่ศาลตัดสินจำคุก14 ปีด้วยคดีปล้นชีวิตของเขา14 ปีในคุกเป็นยังไงเดี๋ยวมาว่ากันต่อ EP ต่อไปวันนี้ยีดีแมททอล์กลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ2 รอบที่ผ่านมาก็โดนไป13 ปี 14 ปีแล้วรอบนี้โดนตัดสินทั้งหมด28 ปี 9 เดือนเคยไปมีเรื่องไปตีกับเขามีอะไรไหมก็มีครับมีอะไรพี่ก็มีคนมากล้าผมนี่ครูนักมวยนะเว้ยมันมีเป็นบ้านแล้วพี่อยู่สังกัดบ้านไหนผมอยู่พวกขายใหญ่ถ้ามีอะไรงั้นเราก็ต้องออกหน้าไปก่อนเพราะว่าต้องเหมือนให้ได้ใจกันต้องให้ได้ใจเขาเขาจะดูแลเราได้ก็เสียใจนะต้องเสียใจในคุกมีโรคประจำตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ